ค่ะมื้อนี้เฮาก็มาฟังผลงานเพลงสาๆซึ้งๆอีกจากเพลงหนึ่งละค่ะผลงานเพลงที่มีชื่อว่าให้น้องเอาหยังไปสู่เขาให้น้องเอาหยังน้อไปสู่เขาผู้สาวไข่แห้งคำเศร้าคนกะติกาวอยู่แต่โรงงานเมื่ออายเลิกเขาน้องกะบอกขอทัดทานสิยอมตกเป็นทางผ่านปลงกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นบ่มีดีกรีสิไปสู่เพิ่นสีเสื้อต่างกันเหลือเกินน้องบ่อาจเอิ้นทวงอายหวนคืนเงินเดือนหลักพันคงแพ้เงินเดือนหลักหมื่นสิยอมหวานอมขมกลืนปลอบใจให้ซื่นอายบ่แม่นคู่ถึงน้ำตาคูหักสู้สิโอดเอาดอกสิบ่เอาใจไปอ้อไปเชื่อมความเก่าให้เขาลบลูความหักให้ไปอายยังไปเลือกเขาอยู่สิเอาอีหยังไปสู่แล้วอายเป็นผู้เลือกทางอย่างใจให้น้องเอาหยังน้อไปสู่เขาสิยอมตกเป็นคนเก่าหลีกทางให้เขาได้ครอบครองอายสิยอมจำนนกับเหตุผลที่อายเปิดนายแม้ต้องเจ็บปวดหัวใจย้ำเขา